ในแง่ที่เชื่อกันว่าพระตุ๊ดจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ศาสนาเสื่อมเนี่ยมันก็เป็นวิธีคิดหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยถ้าพูดให้ยุติธรรมเนี่ยไอ้ความเสื่อมของศาสนาเราคิดว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องพระที่เป็นตุ๊ดพระที่เป็นผู้ชายที่ปาราชิกเนี่ยก็มีเยอะแยะทำไมเราถึงไม่มองว่าอันนั้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ศาสนาเสื่อมใช่ไหมเราทำไมถึงมองแค่ว่าเอ้ยต้องเป็นพระตุ๊ดอะไรเงี้ยจะตุ๊ดไม่ตุ๊ดจะพาณิชย์หรือไม่พาณิชย์เราคิดว่าศาสนาก็ดำรงอยู่ของศาสนาไปถ้างั้นอยู่ไม่ได้มาถึง 2,500 กว่าปีภาพของพระสงฆ์ในเพศสภาพที่ไม่สอดคล้องกับวินัยของศาสนาพระภิกษุสามเณรมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศโพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะทำให้พุทธศาสนาเกิดความเสื่อมเสียการห้ามคนเพศทางเลือกบวชจะเป็นทางออกถ้าคนที่เคยบวชเนี่ยเขาจะรู้ว่าในคำขานนาคเนี่ยมันจะมีเช่นมนุษย์โสสิเนี่ยถามว่าเป็นคนหรือเปล่าใช่ไหมปุริโสสิเป็นชายหรือเปล่าติดราชทัณฑ์เงี้ยเป็นคนที่แบบว่าไปฆ่าคนมามีคดีอาญาติดตัวเงี้ยเขาก็ห้ามบวชพ่อแม่ไม่อนุญาตก็ห้ามบวชหรือว่าเป็นโรคร้ายโรคติดเชื้ออย่างเงี้ยก็ห้ามบวชแขนขาดพิการอะไรเงี้ยพิการทางกายก็ห้ามบวชห้ามบันดาลบวชพระตุ๊ดเนนแต๋วอะไรเงี้ยจริงๆมันมีทุกภาคนะครับแล้วมันก็มีเยอะทุกภาคด้วยไม่ใช่แค่ภาคเหนือส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามันมีอยู่2อย่างก็คือด้วยลักษณะ personal ของคนในภาคเหนือเนี่ยนะครับมันมีลักษณะแบบว่ามีความเป็นเฟมินิสต์สูงอะไรเงี้ยคือมันดูหวานมันดูผิวขาวมันดูจิ้มลิ้มอันที่2ก็คือในแง่ของพิธีกรรมพระในภาคเหนือเนี่ยจะมีการประกอบพิธีกรรมมากมายไม่ว่าจะสวดเบิกพระเนตรพระสวดนั่นสวดนี่เยอะแยะมากมายเป็นพิธีกรรมแบบทางศาสนาของภาคเหนือในล้านนาเนี่ยพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ยจะมีเยอะมากกว่าภาคกลางวัดในภาคเหนือก็คือเป็นแหล่งเก็บรักษาความเป็นล้านนาได้ดีที่สุดดียิ่งกว่าคนธรรมดาหรือเขาเรียกว่าปราชญ์ชุมชนเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอยู่ในวัดหมดเลยไล่ไปตั้งแต่เรื่องดนตรีพิธีกรรมเรื่องของงานฝีมือยกตัวอย่างจุลกฐินเนี่ยค่ะคือการกฐินที่มีการทอผ้าเนี่ยค่ะก็คือมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับงานฝีมือด้วยดังนั้นพระทางภาคเหนือเนี่ยจึงมีหน้าที่หรือว่ามีโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือมากกว่าพระทางภาคกลางหรือภาคอื่นๆแต่ปัจจุบันก็ยังมีเห็นนะคะทางอีสานก็มีเยอะแต่ภาคเหนือนี่คือเขาเรียกว่ามีหลายสายหลายศาสตร์หลายแขนงซึ่งพิธีกรรมเหล่านี้เนี่ยมันทำให้พระเนี่ยจะต้องเรียนรู้การจัดพิธีกรรมซึ่งในแง่ของการจัดพิธีกรรมเนี้ยในสังคมแบบชาวบ้านทั่วไปเนี่ยมันถือว่าเป็นงานของผู้หญิงผู้ชายเขาจะไม่ทำงานส่วนนี้มันเป็นงานของผู้หญิงและแต่ว่าในแง่ของศาสนาเนี่ยพระก็ต้องทำด้วยและพระพวกนี้ก็เรียนรู้แล้วก็มีการปรับคีเอทเช่นจัดดอกไม้ให้สวยงามจากที่แบบว่าจัดแบบชาวบ้านใช่ไหมก็มีการแบบคีเอททำให้มันดูสวยงามวิจิตรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผมคิดว่าพิธีกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พระเหล่านี้เนี่ยเรียนรู้ในความเป็นแบบแม่บ้านแม่เรือนหรือว่าอะไรที่มันเป็นแบบงานของผู้หญิงนะที่คนในสังคมเขาพูดกันอะไรเงี้ยเหตุผลหลักๆเนี่ยเท่าที่เจอที่เป็นพระตุ๊ดที่ปรากฏกันเนี่ยที่เจอกันเนี่ยก็คือเขาก็เข้าไปเรียนหนังสือบางคนเขาขาดโอกาสภายนอกไงครับแบบว่าครอบครัวโจรบ้านโจรไม่ค่อยมีเงินเขาก็เข้าไปเรียนหนังสือในโลกของการเป็นพระพ่อแม่มีลูก2 คนเนาะตอนแรกๆแอบน้อยใจว่าทำไมพี่สาวได้เรียนโรงเรียนแบบค่อนข้างโอเคอ่ะแม่บอกถ้าแบบบนเรียนกับบ่ได้เรียนแล้วเนอะอ่ะมันบางทีเนาะน้อยใจในที่แบบอยากไปเรียนมัธยมอ่ะอยากไปขับมอไซค์อยากอยู่กับเพื่อนเนี่ยแต่เราต้องมาอยู่ในกรอบคือแม่เก็บขยะจนมากนะแม่เก็บขยะแล้วก็ทีนี้หลวงพ่อแกก็เลยแนะนำมาว่าเนี่ยถ้าอยากให้ลูกเรียนหนังสืออ่ะมาบวชเรียนไหมไหนๆก็บวชแล้วก็คือรวดอยู่เลยแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยส่งเสียช่วยนู่นนี่เพราะว่าเวลาเขาบวชเรียนอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายเยอะกล้ากินกล้าอยู่กล้าที่พักอย่างก็บ่ต้องได้เสี่ยงแล้วก็พ่อแม่ก็บ่ต้องได้เป็นห่วงลูกละก็คือพ่อแม่ก็อยู่ของแกไปแล้วก็เดียววันลูกอ่ะดูแลตัวเองได้แล้วถ้าเกิดเข้ามาบวชเรียนนู่นนี่กันถ้ามันมีพุทธศาสนาถ้ามันมีโรงเรียนภาคปริยัติธรรมอ่ะอนาคตก็มามีเอมี่นะเราอาจจะไปเป็นแบบปัญหาสังคมไปเป็นขี้ยาหรือว่าไปอยู่กับเพื่อนเด็กแว้นที่ไหนก็บอกหูหรืออาจจะเป็นกระเทยไปขายตัวแถวต้าแปรโอ้ย
ย้อนหลังไปประมาณสัก 20-30 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่ามาเป็นพระเป็นเนรเนี่ยเพื่อเน้นบทเรียน ปัจจุบันมันก็มีโอกาสมากขึ้นนะคะสำหรับการศึกษาก็คือมีการเรียนฟรีตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมเนี่ยค่ะการที่แบบมาบวชเพื่อที่จะมาเรียนเนี่ยอาจจะลดน้อยลงไป แต่ว่าที่อยากมาบวชเนี่ยก็อาจจะเพราะแบบตามเพื่อนหรือว่าอยากจะเฟดตัวออกจากครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะก็คือเวลาเรามาบวชเนี่ยเราก็คือเราจะตัดภาระออกจากครอบครัวเลยใช่ไหมคะถ้าเราเรียนมัธยมเนี่ยเราก็ยังต้องอยู่กับที่บ้านกับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยแต่พอมาบวชพระเนี่ยก็เหมือนกับออกมาใช้ชีวิตตัวเองเหมือนอยู่ในหออย่างเงี้ยค่ะก็คือมันจะมีอิสระมากขึ้นที่เราจะได้แสดงตัวตนความเป็นกระเทยเนี่ยเขามีมาอยู่แล้วล่ะมีตั้งแต่ติดตัวมาละทีนี้เขาก็อาจจะรู้จักจากรุ่นพี่หรืออาจจะจากเพื่อนจากอะไรแล้วมารวมกลุ่มอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะมันก็จะได้มีแบบมีเพื่อนมีกิจกรรมมากขึ้นกว่าเดิม ตอนแรกแม่บอกว่าม.3 ค่อยศึกก็ได้ แต่คือเพื่อนเราอยู่ตรงนั้นเยอะแล้วเนาะเราก็จะออกมามันก็ไม่ดีกว่า ตอนนั้นอายุ10กว่ายังบอกฮู้เลยว่าเฮาเป็นกระเทยยังบอกฮู้เลยว่าเฮาชอบอะไรอย่างเนาะ ไม่ชอบคำว่ากระเทย เกลียดมากเลยไข่มาแบบอุ้ยเนนกระเทยนี่คือเกลียดมากนะแต่พอขึ้นม.4 เท่านั้นแหละโอ้โหแอบไปซื้อแป้งพับนี่เข้าโรงเรียน เข้าห้องปกครองน้องหนิงเข้าบ่อยมาก เมาเข้าด้วยกัน โดนเข้าห้องปกครองเพราะว่าความไม่เหมาะสมเฮาทำในสิ่งที่เฮาอยากจะทำแล้วมันเกินเลยไปเฮาก็บอกฮู้หรอกว่ามันเกินเลยอ่ะความเป็นวัยรุ่นสมัยก่อนอ่ะมันมาหมี่ลองที่เฮาจะไปชอบคนนั้นจังเลยชอบคนนี้จังเลยอ่ะมันมีความแบบมึงกูเลิศกูเชิดกูสวยคุณลองมองเด็กหัวโปกที่มาหมี่ผมแล้วคิดว่าตัวเองสวยอ่ะแล้วซื้อแป้งมาทาแล้วทุกคนทุกสายตาได้เห็นว่าก็จะมองว่าพระเนนกระเทย เราไม่ได้ใส่เยอะนะ แล้ว ใส่นิดดีย เฮากับมาแคร์ตัวตอนนั้นคือเฮามาแคร์ก็ทำไมกับฉันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคือแบบความเป็นวัยรุ่นแข่งกันรีดผ้ามาแบบเหมือนที่เขาว่าชุดกิโมโนก็จะรีดผ้ามากันเรียบแป้งก็จะอยู่ในสังคมแก๊งเพื่อนมากกว่า เล่นกันสนุกมากกว่า จะมาหมีมาแบบว่า แต่ถ้าอยู่ การวิทย์ แต่ถ้าอยู่โลกภายนอกก็ต้องสำรวมเนาะ ใช่ ก็ไม่ได้อะไรอย่างมากมาย แต่ถ้าอยู่กับหมู่เพื่อนก็มันก็มีห้อง มี ส เล่น มัยนี้ก็มี บ้าง สมัยไหนก็มี ถ้าอยู่กับเพื่อน แต่ถ้าเกิดออกมาแบบเจอชาวบ้านเฮา ถ้าอยู่รอบนอกก็ สำรวม ก็ทำตัวเฉยๆแต่เขาก็ไม่ได้สลิดอย่างมากนะ ไม่ ก็ ได้ ต้องปกติอยู่แล้ว สมัยก่อนย้อนไป10 กว่าปีที่แล้วชาวบ้านชาวจองอ่ะเปิ้ลเวลามีงานศพงานเศร้าเพื่อนมาไว้ที่วัดเมื่อก่อนมันก็จะมามีคนจัดดอกจัดอย่างหรอก ใช่ ก็จะมีแค่สลุง1ใบเอาใส่ทรายแล้วเอาดอกเข้าปักเฮาก็หันว่ามันหมางามโดยส่วนตัวนะเฮาก็ไปอาสาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วยทำบ่อนู่นนั่นนี่ตอนนั้นเหมือนว่าทำอย่างบ่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าเป็นเด็กธรรมดาทั่วไปนั่นแหละแล้วก็ ไม่ถ้าเขาเข้าไปแล้วทำดีอะถ้าทำจัดดอกจัดอย่างแบบเป็นอะมันจะดูแบบโอเคเนาะในสายตาเพื่อนเอ้ย มันเหมือนแบบเราเปิด Google ทำอ่ะตอนนั้นน่ะเปิด Google มันต้อง กัน ทำ แล้วก็มีรุ่นพี่ช่วยสอนเป็นลูกมือ ใช่ เปิ้ล เรื่องของการพัฒนาตัวเองเนี่ยเขาก็ต้องฝึกตั้งแต่ตอนเป็นเนรแล้วล่ะการมาอยู่ในวัดเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการเป็นโรงเรียนที่ฝึกความสามารถอยู่แล้วแต่ความถนัดของตัวเองเนาะอย่างบางเนรบางคนเนี่ยเนรบางรูปเนี่ยก็คือเก่งในด้านของการใช้เสียงก็ไปฝึกเทศเลยเทศแบบล้านนาเนี่ยไม่เหมือนกับเทศของภาคกลาง ก็คือจะเทศแบบเสียงสนอเนี่ยค่ะเหมือนใช้ทำนองสนอ มาสวมหอบอุ้มแม่มาทีเมียแปงแห่งใจ ในบางคนที่เด่นในเรื่องของงานฝีมือก็จะหาจับกลุ่มกัน ก็จะเรียนจากรุ่นพี่ หรือมันก็ได้ฝึกอยู่แล้วค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าพิธีกรรมของล้านนาเนี่ยมันมีอะไรที่ต้องได้ทำอยู่แล้ว มีงานมีอะไรก็ต้องได้ทำมันก็เหมือนกับฝึกตัวเองไปนะคะ กระเทยบ่ได้ทำเป็นทุกคนนะคะ ใช่ใช่ใช่ กระเทย เจ้ากระเทยมาได้เป็นทุกคนนะจริง บ่ได้มัดผ้าเป็นทุกคน ๆใช่ บ่ได้ชอบงานศิลปะทุกคนมันอยู่ที่ความชอบ ก็จะมีพระรุ่นพี่ที่เปิ้ลทำรับงานโมนี้อยู่แล้ว งานใบสีงานใบตองดอกไม้สดงานศิลปะพวกนี้อ่ะ ใช่ โอ้โหแกทำเก่งมากแล้วเฮาก็ไปช่วยเปิ้ลเฮาเวลาเปิ้ลรับงานมา10,000 งานใหญ่เลยเขาก็ไปช่วยเปิ้ลทำมันก็จะบอกว่ามันก็จะเริ่มเมื่อเราแบบทำเล็กๆเด็ดดอกกากีบกาอย่างเงี้ยค่ะเย็บขอบกา ทำอย่างเล็กๆน้อยๆไป เล็กๆ ก่ ก่ อ อน นแล้วก็เหมือนเข้าเปิ้ลก็จะช่วยเขาเพื่อเขาช่วยทำเยอะขึ้นไปเป็นลูกมือเปิ้ลแล้วก็เปิ้ลก็จะเหมือนถ่ายทอดให้เขาทีละน้อยจนเขาทำเป็นพอเขาไปช่วยเปิ้ลทำแล้วก็มีปัจจัยใส่ซองมาให้เขาก็รู้
สึกว่ามันก็ดีนะ มันก็เป็นรายได้ แล้วก็ ที่พอมีงาน แล้วก็ทำสวยขึ้นเนาะ แล้วเขา ทำสวย ก็ฝึกฝีมือตัวเองไปเรื่อยเขาก็ทำสวยขึ้น มันเหมือนกับวิชาชีพของเขาที่เขาจะได้จากในทางศาสนามากกว่า หลังจากที่เรียนรู้แล้วมีอายุระดับหนึ่งแล้วเรียนจบแล้วเขาก็สึกออกมา แล้วก็ไปเรียนในโรงเรียนหรือในมหาลัยที่รองรับวิชาชีพเหล่านี้ พระอยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยสมมติเป็นพระที่มีความสามารถด้านการจัดดอกไม้เนี่ยแล้วในหมู่บ้านเนี่ยในชุมชนเนี่ยเขาจะมีงานแต่งงานของลูกเขาก็นิมนต์พระเนี่ยไม่ใช่นิมนต์ไปสวดนิมนต์ไปจัดดอกอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาก็รู้อยู่แล้วว่าพระรูปนี้เนี่ยพระในวัดเราเนี่ยจัดดอกได้ ก็มีงานส่วนตัวก็ขอพระไปเหมือนขอแล้วก็ให้เป็นสินน้ำใจหรือว่าจ้างกันได้อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องปกติภาคเหนือในวัดเยอะแต่พระเนี่ยมีน้อยละเริ่มมีน้อย เพราะว่าทำไมถึงมีน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่พอจบมหาลัยไปอย่างที่บอกก็คือก็จะสึกไปหรือว่าไปใช้ชีวิตแบบเป็นฆราวาสเนาะทำให้แบบมีพระเนี่ยในบ้านนอกเนี่ยจะมีน้อย เพราะว่าการที่จะใช้ชีวิตในบ้านนอกได้เนี่ยก็จะต้องแบบค่าใช้จ่ายสูงกว่าในเมือง อยู่ตัวนั้นรายได้ก็ไม่ได้เยอะ ใช่ ขนาดนั้น มัน เหมือนที่ทุกคนคิดสมมุติว่าเขาบวชต่อเขาก็บอกว่าเขาจะกินจะอยู่จะได้ไง ใช่ เพราะว่ารายได้มัน เย มา อะ ได้เยอะคือทุกคนต้องคิดว่าเป็นพระจะมี มัน ราย มาได้ ได้นู่นนี่มามีเลย มันมาได้ตายตัวเนาะ ใช่พระที่อยู่ในเมืองเท่านั้นนะพระวัดใหญ่เท่านั้นที่คนไปทำบุญเยอะๆอะ อืม เขาถึงจะมีเงินเข้าวัด คุณลองไปดูวัดบ้านนอกสิวัดที่เปิ้ลเขาอยู่อะโอ้โห เป็นวัด เป็นวัดบ้านนอก เป็นวัดเล็กๆ เป็นวัดเล็ก ใช่ กิจนิมนต์มาทีนึงอย่าพระเปิ้ลก็ไปอย่าถ้าคือมันมีใครตายทุกวันเอาดีๆคือศพมันไม่ได้มีทุกวันเข้าใจ ใช ป่ะ ่ เขาจะต้องไปสวดศพทุกวันกับบัดใจมันมีใครตายทุกวันนานๆกับมีศพทีนึงมีนานๆมีขึ้นบ้านใหม่ทีนึงอย่าคงมันมีใครแบบปลูกบ้านทุกวัน คือมันเฮาแบบว่าจะอยู่อย่างไรละเขาคิดว่าอนาคตเขาซึ้งแน่นอนแหละเขาก็เลือกเรียนสังคมคือแล้วพอเรียนไปปีหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันไม่ชอบแล้วเขาอึดอัดในสิ่งที่เขาเป็นคือเขาต้องเก็บทุกอย่างเก็บอากับกิริยาเก็บความเป็นกับเทยความอึดอัดความมาเป็นตัวเองทนมาได้ละลองไปสอบราชภัฏดูติดก็เลยตัดสินใจศึกออกมาโดยที่มันมีเงินติดตัวสักบาทแล้วก็เรียนมาจบเพราะว่าเรียนประไหวเพราะเราเคยบวชเรียนมาก่อนเราเคยอยู่ในสังคมเด็กวัยรุ่นมาเลยเราอยู่แต่วัดโรงเรียนยุทธวันพระเราก็ขึ้นวิหารสวดมนต์วันอาทิตย์เราก็อยู่แต่ในวัดมาโรงเรียนเราก็อยู่แต่โรงเรียนวัดเจอแต่เพื่อนพระเนรแล้วก็เวลาเจอกันอะสวัสดีท่านอยากคือข้างนอกนี่คือจะมามีอี้แล้วนะพอเขาซึกออกมาปุ๊บเขาเจอสังคมข้างนอกเขาตกใจมากเลยเฮ้ยเฮียมึงเนี่ยเขาแบบทำไมอะคือจริงอันนี้เรื่องจริงตอนแรกทับมาได้เลยแล้วก็อยู่มาได้แล้วก็มาชอบด้วยการทับน้องด้วยอย่างที่แบบเขาต้องไปทำอย่างที่เขามาเคยทำมาก่อนต้องไปวิ่งต้องไปเกิดวิ่งต้องไปตากแดดนู่นนี่นั่นรู้สึกต้องไปกินเหล้าขาวน้ำแดงต้องไปคือมันเป็นอย่างที่แบบเขารู้สึกบดีเริ่มแบบทำงานดีกว่าที่คนที่ตัดสินใจอยู่ต่อเพราะอะไรก็อยากจะอู้เหมือนเดิมว่าเขาก็คงแบบบอกว่าจะสึกมาทำไม การที่จะสึกไปเนี่ยมันก็ต้องเหมือนกับเริ่มนับหนึ่งชีวิตใหม่ ทั้งเรื่องของสังคมเรื่องของอาชีพเรื่องของรายได้ที่จะเข้ามาเนี่ยค่ะอย่างที่เรารู้กันก็คือว่าเป็นพระเนี่ยมันอย่างน้อยมันเซฟโซนอยู่แล้วเรื่องของค่าที่อยู่ที่กินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องได้จ่ายใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราสึกออกไปเนี่ยเราก็ต้องเหมือนเริ่มใหม่หมดเลยดังนั้นบางคนถึงไม่กล้าที่จะสึกออกไปยังจะบวชและใช้ชีวิตต่อไปแต่บางคนก็คือถ้าเขามีลู่ทางเขาเห็นโอกาสเห็นอนาคตเนี่ยเขาก็อาจจะสึกไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบเป็นผู้หญิงเต็มตัวได้นะคะ บวชเฮียนแล้วเหมือนกับว่าอย่างใดอะเป็นทางเดียวที่เขาจะได้เรียนหนังสือต่อจนจบแล้วก็อาจจะอยู่ยาวจนแบบจบปริญญาตรีแล้วก็บอกว่าจะสึกมาอย่างแล้วอะเพราะว่าสึกออกมาก็คงจะมาทันคนมาทันโลกแล้วอันนี้เขาก็บอกกับเปิ้ลนะว่าเป็นจะได้แต่ถามว่ามีเพื่อนแบบนี้ที่อยู่ต่อตอนนั้นก็มีปัจจุบันก็มีถามยอมรับเลยว่ามีแต่เปิ้ลแสดงออกแบบไหนแค่นั้นแหละความเหมาะสมเนาะ แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยแสดงออกเขาอายุเยอะแล้ว ใช่ ทุกคนอายุเยอะวุฒิภาวะมันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วค่ะ แม่ละค่ะ มันก็ไม่ได้ว่าเอาออกไปอย่างมากมายมัน ใช่ ต้องอยู่ในกรอบนั่นแหละ แล้ววัดที่แกอยู่อ่ะที่เพื่อนอยู่อ่ะเพื่อนที่เป็นอุตสื่อนอกภาคกับเธอนี่นะที่เปิ้ลอยู่นะ
เดี๋ยวนี้ก็เจริญมากหาเงินเข้าวัด ใช่ บูรณะปฏิสังขรณ์วิหารเก่าเปิ้นก็ทำใหม่ สร้างกุฏิใหม่ วัด สร้าง ถามว่ามีคนมาชอบก็มีคนมาชอบก็มีโจ ต้อง ม มีอ ตี ยู่แล้ว ทุกอย่างโจมตีโอภาคกระเทยอีตุ๊ดอันอีคนที่ชอบก็มี แต่คนที่ชอบเยอะกว่า คนที่ชอบก็มีเป็นกระเทยแล้วไงอ่ะเพียงแค่ว่าภาคกระเทยอ่ะเขาว่ากระเทยก็ต้องชอบผู้ชายอ่ะเข้าใจก็มันจะมีแค่เรื่องผู้ชายแค่นั้นแหละที่แบบถ้าห้ามตัวเองได้ก็คือจบ ถูกต้องระวัง ภายนอกดูเหมือนว่าคณะสงฆ์เนี่ยจะกีดกันเพศที่ 3 บวชใช่ไหมแต่เอาจริงๆแล้วในภายในเนี่ยเขามีสำนวนอันนึงที่เขาพูดกันว่าไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่อ่ะคือเราต่างคนต่างรู้กันอ่ะก็อย่าทำให้มันประเจิดประเจ้อแล้วกันถ้ามันประเจิดประเจ้อก็ถือว่าเป็นเรื่องของคุณที่คุณจะต้องรับผิดชอบเองคณะสงฆ์ก็มองผ่านให้ไม่ได้แล้วนะถ้าคุณแบบว่าอยู่ๆหลุดมาแบบไปกอดผู้ชายอย่างเงี้ยถ่ายรูปลงหอมแก้มอะไรเงี้ยเขาก็ก็คุณต้องรับผิดชอบตัวเองอะไรเงี้ยรับผิดชอบไปอะไรเงี้ยในระดับชาวบ้านเงี้ยหรือคนในภาคเหนือเงี้ยบางทีเนี่ยเขาก็รู้แล้วเขาก็ยอมรับแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขของการยอมรับอยู่การที่จะยอมรับนับถือได้ว่าพระรูปนี้มาอยู่วัดเราหรือมาเป็นเจ้าวาดหรืออะไรเนี่ยต้องหนึ่งก็คือต้องมีความเชื่อแล้วว่าพระที่เป็นตุ๊ดเนี่ยก็ต้องมีฝีมือและมีความละเอียดอ่อนความพิถีพิถันมาอยู่แล้วก็ต้องพัฒนาขึ้นกว่าเดิมเนี่ยค่ะก็คืออันดับแรกก็คือเอาง่ายๆคือพอมาอยู่แล้ววัดก็ต้องแบบสะอาดพัฒนาก็วัดฉันไม่มีพระใช่ไหมแบบพระมันหายากไงที่จะต้องมาแบบทำพิธีนั่นนี่นู่นให้กับชาวบ้านอย่างเงี้ยแล้วชาวบ้านเนี่ยก็ต้องพึ่งพาวัดเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องประจำอยู่แล้วเงี้ยเพราะฉะนั้นการมีพระถึงแม้จะเป็นตุ๊ดก็ยังดีกว่าการไม่มีพระเป็นผู้นำในเรื่องของการทำพิธีหรือเป็นสื่อกลางในการประกอบพิธีกรรมในชุมชนอะไรเงี้ยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเลือกแล้วว่าจะต้องเป็นพระหน้าแบบนี้นิสัยแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาเลือกไม่ได้ดังนั้นเขาก็ต้องปรับตัวอยู่ให้ได้กับพระที่เป็นพระในวัดของชุมชนเขาเพราะเขาเห็นว่าถ้าขาดพระไปเนี่ยชุมชนมันก็ไม่เป็นชุมชนอีกต่อไปเพราะกิจกรรมของชาวบ้านในภาคเหนือเนี่ยเรียกว่าแบบสัมพันธ์กับวัดมากก็คือตั้งแต่เกิดจนถึงตายอย่างเงี้ยเวลามีกิจกรรมอะไรก็ต้องมาอยู่กับวัดยกตัวอย่างเช่นเราจะไปถวายของให้กับญาติที่เราล่วงลับไปเนี่ยถ้าไม่มีพระเราก็ทำไม่ได้ชาวบ้านก็เชื่อกันว่าถ้าไม่มีพระมาให้พรหรือมาสวดภาษาบาลีเนี่ยของก็จะไม่ถึงคนตายดังนั้นก็จะลำบากละดังนั้นทุกอย่างก็คือขอให้มีพระที่มาทำกิจกรรมทางศาสนาให้สมบูรณ์เนี่ยค่ะก็เลยไม่ได้วอรี่มากว่าต้องเป็นพระผู้ชายพระกระเทยพระอะไรเนี่ยขอให้เป็นพระแล้วก็อยู่วัดแล้วก็พัฒนาทำกิจกรรมทางศาสนาให้ได้ครบเนี่ยค่ะก็คือโอเคแล้วก็มีพระที่แบบถึงขั้นแบบสอนฟ้อนเป็นฟ้อนเล็บคณะหมู่บ้านที่แบบว่าไม่ใช่แค่แบบแค่ฟ้อนเป็นนะฟ้อนได้แชมป์ด้วยได้แชมป์ได้ถ้วยรางวัลไปแข่งที่ไหนได้รางวัลโหถึงขั้นแบบปิดวิหารแบบสอนกันในวิหารหรือบางทีก็สอนกันหน้าบันไดนาคเขาก็ยอมรับกันได้ถ้าสมมติว่าไม่ได้ทำแบบนอกลู่นอกทางจนแบบเกินเยียวยาใช่ไหมมันก็แสดงให้เห็นว่าเขาก็มีการยอมรับในระดับชาวบ้านเขาไม่ได้แบบดูที่เพศละว่าเป็นพระกระเทยพระผู้ชายหรือพระตุ๊ดพระเกย์อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาดูว่าพระที่ฉันจะนับถือหรือว่าที่ฉันจะไปทำบุญด้วยเนี่ยขอให้ทำกิจกรรมของฉันให้ได้ทำในสิ่งที่ฉันต้องการก็คือทำแล้วฉันได้บุญอย่างเงี้ยพระก็สวดได้ทำพิธีได้ก็คือจบแล้วถ้าแบบยิ่งแบบมีงานฝีมืออีกหรือว่ามีความสามารถด้านอื่นอีกก็ยิ่งเป็นผลพลอยได้อีกดังนั้นเขาก็จะยิ่งชอบยิ่งแบบเฟรนลี่มากแบบโอ้ยดีใจพระวัดฉันเก่งอะไรเงี้ยบางทีถึงขั้นเอาแบบไปพูดอวดกันเหมือนกับว่าเนี่ยพระวัดฉันเนี่ยพระวัดฉันทำหมดเลยนะอย่างเงี้ยเนี่ยพระวัดฉันเป็นคนคิดนะอย่างเงี้ยเอาไปอวดคนในชุมชนข้างนอกอีกที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเราโฟกัสตรงที่ชุมชนที่เป็นชุมชนแบบบ้านนอกที่พระกับพระกระเทยกับชาวบ้านเนี่ยเขาโอเคเขาแฮปปี้แต่ในกรณีอีกกรณีหนึ่งถ้าคือในเมืองเนี้ยในเมืองเนี่ยคือคนเยอะพระเยอะแล้วไม่ได้เป็นชุมชนแบบพึ่งพาอาศัยวัดอีกต่อไป
ชุมชนในเมืองปัจจุบันก็คือคนต่างถิ่นหรือคนต่างที่คนจากต่างจังหวัดและเข้ามาอยู่กันดังนั้นเขาก็ไม่มีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับวัดในฐานะที่วัดเป็นศูนย์รวมจิตใจอีกต่อไปก็คือวัดเป็นแหล่งแค่ไปทำบุญแค่ไปถวายสังฆทานแล้วก็จบดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพระกับชาวบ้านเนี่ยมันไม่มีอีกต่อไปดังนั้นชาวบ้านในเมืองหรือในสังคมเมืองเนี่ยเขาก็อาจจะดูถูกหรือไม่แฮปปี้ถึงขั้นแอนตี้พระที่เป็นกระเทยเขาก็จะมีอีกมุมมองหนึ่งว่าเนี่ยเป็นพระแล้วทำแบบนี้ทำได้ยังไงมันผิดนะมันไม่เหมาะกับสมณเพศนะมันโลกาว่าชาโลกติเตียนนะคือเขาก็จะแอนตี้แล้วก็แบบไม่ชอบไม่โอเคเลยแต่ในบ้านเราในชุมชนบ้านนอกเนี่ยทำไมถึงโอเคก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นก็คือพระกับชาวบ้านวัดกับชาวบ้านเนี่ยมันต้องพึ่งพาอาศัยกันดังนั้นเขาก็เลยไม่แอนตี้เขาก็เลยแฮปปี้ค่ะก็คือมุมมองของคนเมืองกับมุมมองของชาวบ้านบ้านนอกเนี่ยมันจะมองพระกระเทยต่างกันเราควรจะยอมรับเขาถึงเขาจะดีจะเลวจะอะไรก็ตามก็ยอมรับเขาในฐานะว่าเป็นคนคนหนึ่งไงเขาก็มีสิทธิ์บวชได้ในฐานะเขาเป็นคนไม่ใช่แบบบวชไม่ได้เพียงเพราะเขาเป็นตุ๊ดหรือมีอารมณ์แบบเป็นหญิงอะไรเงี้ยเราคิดว่าอันนั้นมันเป็นความแคบของวิธีคิดแบบพุทธศาสนาของคนแบบทางคิดพุทธศาสนาของคนไทยอะพูดง่ายๆเราคิดว่าเราควรมองเขาในแง่ของความเป็นคนไม่ว่าผู้หญิงตุ๊ดผู้ชายเกย์ทอมดี้เขามีสิทธิ์บวชในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถเข้าถึงและหลุดพ้นได้ตามหลักศาสนาของพระพุทธเจ้าอะไรอย่างนี้